เป็นพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของชาวจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะยิ่งวันนี้ท่านผู้ใดดากรท่านเจ้าแขวงขม้วนนะครับท่านได้นำคณะกรรมการของแขวงขม้วนได้มาประชุมกับทางคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนของจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 แล้วนะครับซึ่งในแต่ละปีเราก็จะมีการประชุมกัน1 ครั้งนะครับโดยสลับกันเป็นเจ้าภาพนะครับโดยเฉพาะยิ่งเราก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดนครพนมกับแขวงขม้วนของเราเนี่ยมีสัมพันธไมตรีที่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนชาวนครพนมชาวแขวงขม้วนเนี่ยก็ได้มีการไปมาหาสู่กันติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาและเราเป็นการประชุมระหว่างประเทศซึ่งเราประชุมกันโดยไม่ต้องมีล่ามนะครับเพราะว่าเราทั้งสองฝั่งทั้งไทยและก็ลาวเนี่ยสามารถที่จะฟังรู้แล้วก็เข้าใจในภาษานะครับที่แต่ละฝ่ายเนี่ยได้พูดขึ้นมาก็ถือได้ว่าเป็นการประชุมระหว่างประเทศที่ถือได้ว่ามีความอบอุ่นและก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันบรรยากาศในการประชุมวันนี้ก็เรียนว่าฝ่ายเลขาและน้องฝ่ายก็ได้มีการประชุมหารือกันโดยเฉพาะยิ่งเรามีกรอบในเรื่องของการบันทึกในเรื่องความตกลงความร่วมมือระหว่างไทยลาวเนี่ยในระดับรัฐบาลนะครับซึ่งก็ได้มีการกำหนดในเรื่องของกรอบแนวทางปฏิบัติเนี่ยเป็นข้อกำหนดที่ชัดเจนแล้วในส่วนพื้นที่เราก็ได้นำในเรื่องของการปฏิบัติจริงในระดับพื้นที่ว่าในการปฏิบัติของเราระดับเจ้าที่หน่วยงานต่างๆซึ่งเป็นทางประเทศไทยเราก็เป็นลักษณะของหน่วยงานมีทั้งหน่วยงานส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นเพราะงั้นเราก็จำเป็นจะต้องได้รับทราบในเรื่องของแนวทางในการดำเนินงานต่างๆให้สอดคล้องตรงกันทั้งในระดับรัฐบาลแล้วมาสู่ในระดับประชาชนระดับเจ้าหน้าที่ของแต่ละท้องถิ่นเพราะงั้นในวันนี้เห็นได้ว่าในภาคส่วนของจังหวัดนครพนมเราก็มีมาทั้งส่วนราชการส่วนกลางส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงภาคเอกชนนะครับประธานหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมก็ได้เข้ามาร่วมในการประชุมกับทางเจ้าหน้าที่และก็หน่วยงานต่างๆของแขวงขม้วนในวันนี้แล้วนะครับบรรยากาศการประชุมก็เป็นไปด้วยดีนะครับเราสามารถที่จะตกลงในเรื่องของบันทึกข้อตกลงต่างๆกันได้ด้วยความเรียบร้อยไม่ว่าในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็หลังจากการลงนามไปแล้วนี่นะครับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติต่างๆทั้งส่วนราชการหรือจะเป็นอำเภอเมืองที่อยู่ตรงข้ามกันก็คงจะต้องรับแนวทางต่างๆนี้ไปดำเนินการเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยตามชายแดนระหว่างทั้งนครพนมแล้วก็ขม้วนนะครับผมก็ต้องเรียนยืนยันว่าการประชุมวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งเอาไว้นะขณะเดียวกันก็คงจะต้องไปนำในเรื่องของข้อตกลงต่างๆตรงนี้ไปกระจายสู่ยังเจ้าที่เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในการปฏิบัติงานและเราก็เชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีระหว่างนครพนมและของขม้วนเนี่ยก็จะดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นในระหว่างปีเนี่ยก็จะได้มีคณะทำงานหรือฝ่ายเลขาทั้งสองฝ่ายได้มาพูดคุยกันหรือว่าเจรจากันให้เรียบร้อยในระดับท้องถิ่นหรือในระดับเมืองตัวเมืองนะครับต่อไปนะครับก็ในนามของจังหวัดนครพนมก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าแขวงขม้วนและคณะอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับได้หมดเลยครับวันนี้คนทำเป็นอะไรเท่าไรครับแสดงความสมเสยการผู้ว่าของหน่วยงานต่างๆที่ได้สร้างเงื่อนไขให้คณะผู้แทนแขวงขม้วนของข้าพเจ้าได้เข้าพบประสบและเห็นหน้าที่ในการปรึกษาหารือของประชุมรักษาความสงบเรียบร้อยตามแสดงของแขวงขม้วนและจังหวัดนครพนมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11แต่10 ครั้งผ่านมานั้นถือว่าพวกเราเห็นหน้าที่ดีที่สุดเพราะว่าตั้งแต่เมื่อแขวงขม้วนก็คือเมื่อนครพนมก็ได้พ
ยายามเอาเนื้อในจิตใจของการพัวพันร่วมมือสองประเทศเขารวมจิตใจการร่วมมือสองฝ่ายของเรามาพร้อมพากันทีนี้ก็มาทบทวนคืนเบิ่งว่าในระยะผ่านมาเนี่ยอันใดที่พวกเราได้พร้อมพากันจะตั้งปฏิบัติและมีมากมีผลแต่สิ่งใดที่ยังเป็นข้อคงค้างยังเป็นอุปสรรคข้อคงค้างหรืออุปสรรคอันนี้พวกเราจะต้องได้มีกลไกวิธีการในการแก้ไขเพราะว่าความมุ่งมั่นปรารถนาของสองประเทศก็คือสองแห่งพวกเราแม้อยากให้ชายแดนนี้เป็นชายแดนสันติภาพให้มีการร่วมมือซึ่งกันและกันนำเอาผลประโยชน์มาสู่ประชาชนทั้งลาวทั้งไทยเฉพาะกับแม่นเพื่อแผ่ขมวลและนครพนมว่าประชาชนแผ่ขมวลประชาชนจังหวัดนครพนมต้องได้รับผลประโยชน์จากของประชุมของพวกเรานี่นั่นคือให้มีการร่วมไม้ร่วมมือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเป็นเป้าหมายหลักพอเรามาประชุมนี้ก็เพื่อจะกวดกาคืนเพื่อเบี้ยที่พวกเราบางออกประชาชนได้รับผลประโยชน์อยู่แล้วแต่ส่วนใดที่ยังไม่ได้รับมันเป็นขึ้นกับหน่วยงานใดพวกเราก็ได้ค้นคว้าตีราคากันใน1 ปีผ่านมานี่โดยรวมข้าพเจ้าแสดงความสุขเสน่ห์เพื่อนครพนมและบรรดาหน่วยงานต่างๆของไปขมวลเพราะข้าพเจ้าได้ตั้งหน้าทำแท้ตั้งหน้าเฮ็ดแท้ทำจริงเพื่อเฮ็ดให้สายพัวพันลาวไทยเมารวมเมาสะโพกแมนไปขมวลกับนครพนมนี้ให้มันมีบรรยากาศการราบรื่นพวกเราก็ตั้งใจอยากให้มีขัวข้ามกันไม่เป็นขัวระดับประเทศแล้วแต่ว่าผลประโยชน์เงินประชาชนส่งแห่งพวกเราคือท่านผู้ว่าได้บอกไปเช้านี้ว่านับแต่เช้ามารถไหลข้ามกันไปกันมานี่บ่จักว่าเท่าใดเที่ยวเท่าใดคันอันใดนำเอาผลประโยชน์มาสู่ประชาชนพวกเรานั่นแหละแล้วพวกเราก็ต้องได้กวดคืนว่าการไปมามันมีความสะดวกสบายอันใดมันยังซับซ้อนอื่นอ่ะพวกเราต้องพากันปรับปรุงแก้ไขและปัญหาอื่นมื้อนี้พวกเราก็เว้ากันใน8 เรื่องนี่ผ่านมานี่พวกเราก็ได้เว้ากันแล้วแต่ทิศต่อไปยังจะต้องได้เว้ากันหลายเป็นอย่างที่ว่านี่เนื่องจากว่าการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมของสองแห่งพวกเราก็ถือว่ามันก็มีบาดเก่าขยายตัวใหม่ฉะนั้นกลไกและวิธีการในการแก้ไขปัญหาต่างๆนี้พวกเราก็จะต้องได้ให้มันทันกับการขยายตัวของสังคมและนี่เป้าหมายหลักที่ของประชุมพวกเราได้ปรึกษาหารือกันจะเห็นว่าของประชุมนี้ได้มีบรรยากาศดีทุกปัญหาเราต้องร่วมกันได้โดยดีอันสิ่งสำคัญในพวกเรามีความตั้งใจว่าจะพร้อมพากันพัฒนาพร้อมพากันร่วมมือกันพัฒนาให้สองแฝงในแฝงขมวลแล้วก็พนมมีการหันเปลี่ยนมีการศิวิไลนำผลประโยชน์มาให้ประชาชนสองแฝงนี้ดีขึ้นถือว่าคิดว่าเพื่อต่อไปของประชุมเป็นครั้งที่12จะเป็นเบื้องแฝงขมวลพวกข้าพเจ้าเป็นเจ้าภาพพวกข้าพเจ้าสิได้ประสานสมทบกับหน่วยงานต่างๆในนครเพราะว่าตีราคาขึ้นว่าการจะตั้งปฏิบัติเนื้อในจิตใจ8 เบี้ยที่พวกเราได้บอกกันนี่มันมีความคืบหน้าในไหนได้รับผลแนวไหนพวกค้างมีคือในไหนสิได้บอกว่ากันเห็นให้สิ่งอุปสรรคต่างๆในการพัวพันนี่มันลดน้อยถอยลงไปก้าวไปสู่เพราะมันบูมีผลลัพธ์อย่างว่าในนั้นนี่แหละเนาะนั่นแหละจึงอยากเรียกร้องให้บรรดาหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะทางสื่อมวลชนนี้ก็ได้โฆษณาเผยแพร่ตามเนื้อในจิตใจที่พวกเราได้ตกลงได้เซ็นกันในวันนี้เอาวันนี้ไปขยายให้ภาคส่วนต่างๆได้เข้าใจว่าของประชุมรักษาความสงบชายแดนสองแฝงขมวลนครพนมเพิ่นเว้ากันแนวใดเพิ่นมีเจตนาลมแนวใดนี่แหละอันนี้แหละให้เจ้าได้เข้าใจและให้เจ้าเป็นเจ้าการในการเข้าร่วมเวลาใดทุกหน่วยงานประชาชนพวกเราทุกคนเป็นเจ้าการเข้าร่วมเวลานั้นพวกเราสิได้รับผลประโยชน์จากกองประชุมของเราคือว่าเนื้อในจิตใจนี้ก็มีความเชื่อมั่นและนอนว่าประสบการณ์ผู้เรียนที่พวกเราได้พ้องว่าสร้างมาโดยเฉพาะทางผู้ว่าต่างๆในเข้าร่วมกองประชุมหลายครั้งสร้างความเข้าใจดีว่าสองแฝงพวกเราจะให้มันดีๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะนั่นเป็นความเข้าใจของข้าพเจ้าและก็อยากเรียกร้องให้ทุกท่านเชิญชวนทุกท่านและพร้อมพากันปฏิบัติให้ได้กระโดดเข้าใจเห็นว่าต่อไปนี่การที่คนลาวขามาซื้อของทางฝั่งไทยจะต้องเสียภาษีเพิ่มเป็นภาษีแวตหรือตัวนี้มีธรรมดามันก็เป็นหลักการโดยรวมมันแล้วเนาะถึงว่าเราจะนำสินค้าจากประเทศนึงไปสู่ประเทศนึงมันจะต้องได้เสียภาษีถ้าว่ามันเป็นสินค้า
ถ้ามันเป็นเครื่องใช้ของซอยเขาเชื่อว่าไอ้น้องพวกเขานี่เจ้าก็สามารถจะตรวจการได้ว่าอันนี้ก็จะมีการกำหนดว่าอันนี้เป็นเครื่องใช้ประจำวันเจ้าก็จะได้เบิกตามความเป็นจริงถ้าว่ามันเกินความเป็นจริงมันจะกลายเป็นสินค้าถ้ากลายเป็นสินค้าที่พี่คนจำเป็นจะต้องได้เสียภาษี ท่านพ่อครับการค้าขายก็มีเรื่อยๆทางเจ้าหน้าที่ของเราอำนวยความสะดวกมากน้อยขนาดไหนในการแลกเปลี่ยนสินค้าซื้อขายสินค้าระหว่าง ครับหน่วยงานต่างๆของจังหวัดนครพนมนะฮะก็เป็นแนวนโยบายที่เราได้ให้กันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าให้ทุกหน่วยงานเนี่ยได้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการคมนาคมขนส่งและการค้าขายกันระหว่างของพี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีปริมาณรถในการที่จะใช้ในเรื่องของสะพานมิตรภาพ3นครพนมคำวนเนี่ยมีกันอยู่มากมายก็เรียนว่าในส่วนของฝั่งไทยเนี่ยเรามีจุดผ่านแดนถาวรนะฮะ2 แห่งทั้งที่สะพานแล้วก็ที่ในตัวเขตเทศบาลเมืองนครพนมแล้วก็จุดผ่อนปลนชั่วคราวเนี่ยอำเภอละ1 แห่งนะครับซึ่งจุดต่างๆได้มีการกำชับเน้นย้ำนะฮะให้เจ้าที่ผู้ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับว่าให้ปฏิบัติตามในเรื่องของข้อตกลงแต่ขณะเดียวกันก็ให้ดูแลในเรื่องของสภาพข้อเท็จจริงในเรื่องของการดูแลในเรื่องของหลักการมนุษยธรรมเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็นแนวปฏิบัติซึ่งเราก็ได้ดำเนินการในส่วนนี้กันเป็นมาอย่างเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมาก